สวัสดีค่ะพบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะวันนี้ดิฉันพรวิทานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะโดยดิฉันจะรับหน้าที่ในทุกวันพุธที่2และวันพุธที่4ของเดือนซึ่งรายการของเราก็จะออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8:00 นถึง 8:30 นและนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้วคุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษรวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง NU Radio หรือช่องทางหนึ่งนะคะค่ะในช่วงนี้ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆทั้งในและนอกประเทศก็จะทำให้เรารู้สึกเศร้าโศกเสียใจกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวในภาษาอังกฤษเมื่อนึกถึงคำว่าเศร้าโศกเสียใจคำที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือคำว่า sadSAD sad ค่ะและเมื่อพูดถึงคำว่า sad ซึ่งหมายถึงเศร้าโศกเสียใจก็ทำให้นึกได้ว่าในภาษาไทยเราก็มีคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่าเศร้าโศกเสียใจเนี่ยหลายคำเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าโทมนัสระทมสลดโศกาอาดูลก็แล้วแต่ว่าจะใช้ในความหมายหรือในบริบทไหนและในเมื่อภาษาไทยยังมีหลายคำที่มีความหมายถึงความรู้สึกเสียใจแล้วทำไมภาษาอังกฤษจะมีหลายคำบ้างไม่ได้จริงไหมคะดังนั้นวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็จะขอพาคุณผู้ฟังมารู้จักคำในภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่คำว่า sad แต่มีความหมายถึงรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเช่นเดียวกับคำว่า sad นะคะซึ่งก็มีหลายคำที่น่าสนใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในหลายบริบทเลยค่ะโดยข้อมูลส่วนหนึ่งในวันนี้นำมาจากเว็บไซต์ dailyenglish.com และ ingtest.net เรามาเริ่มที่คำแรกกันก่อนเลยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นคำที่ค่อนข้างคุ้นหูทุกคนกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือคำว่า sorry คำนี้ไม่ได้แปลว่าขอโทษแต่เพียงอย่างเดียวที่เราคุ้นกันนะคะเพราะ sorry ยังแปลว่าเสียใจได้อีกด้วยเช่นในประโยคที่ว่า I'm sorry to hear that ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าฉันขอโทษที่ได้ยินแบบนั้นนะคะแต่ I'm sorry to hear that แปลว่าฉันเสียใจที่ได้รู้ว่าหรือฉันเสียใจกับเรื่องนั้นเรื่องที่ฉันได้รู้มาว่าหรือที่ฉันได้ทราบว่า I'm sorry to hear that ถ้าในกรณีที่คุณอาจจะได้ยินข่าวร้ายหรือเรื่องไม่ดีมาแล้วก็อยากจะแสดงความเสียใจกับคู่สนทนาก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะโดยที่สามารถพูดแตกต่างกันไปนิดหน่อยได้นะคะ I'm really sorry to hear that really sorryฉันเสียใจอย่างมากเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ได้ทราบว่าหรือพูดสั้นๆ so sorry to hear that ก็ได้เช่นกันนะคะตัวอย่างเช่น I'm so sorry to hear that your kid gets sick ฉันเสียใจมากเลยที่ได้รู้ว่าลูกของคุณป่วยและอีกคำหนึ่งนะคะ regret นี้รู้สึกหมายถึงรู้สึกเสียใจเช่นเดียวกันนะคะแต่มีความหมายเฉพาะเจาะจงไปอีกเพราะว่าเป็นความรู้สึกเสียใจกับบางสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปหรือตัดสินใจลงไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปแก้ไขมันแต่ว่ากลับไปแก้ไขไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าการตัดสินใจที่ทำลงไปแล้วนั้นมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีหรือเป็นการกระทำที่ทำให้ใครเดือดร้อน regret ไม่ได้เพียงให้ความรู้สึกเสียใจเพียงอย่างเดียวนะคะจะมีความรู้สึกของการยากที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ทำไปแล้วไม่ให้เกิดขึ้นหรือเป็นการยากที่จะกลับไปตัดสินใจใหม่อีกครั้งนึงตัวอย่างของประโยคก็เช่น I deeply regret what I said ฉันรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งที่ฉันได้พูดออกไปหรืออีกประโยคนึงนะคะ Sometimes I regret my decision as I never get pregnant again but it's something I live with บางครั้งฉันก็รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของฉันที่ได้ตัดสินใจลงไปแล้วนะคะ I regret my decisionเพราะว่าฉันไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้อีกแล้วแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ฉันจะต้องยอมรับแล้วก็อยู่กับความจริงในสิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจลงไป something I live with คือ I regret my decision ฉันเสียใจกับการตัดสินใจของฉัน regret นี้นะคะก็ยังสามารถใช้เป็นคำที่ใช้ในเป็นทางการซึ่งเมื่อใช้อย่างเป็นทางการ regret ก็จะหมายถึงขออภัยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่นWe regret any inconveniences caused to our customers. We regret any inconveniences caused to our customers. เราขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับ
ผู้ใช้บริการเนี่ยเกิดขึ้นกับลูกค้าของเราหรืออีกประโยคนึงนะคะ I regret to inform you that your contract will not be renewed ฉันขออภัยที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่าคุณอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญา regret เมื่อใช้เป็นทางการนะคะหมายถึงขออภัยและอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะ condolence condolence เป็นคำนามที่จะแสดงถึงความเสียใจเช่นกันแต่จะใช้ในระดับที่เป็นทางการมากขึ้นใช้เวลากล่าวคำเสียใจกับผู้ได้รับความสูญเสียซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นคำกล่าวที่ใช้แสดงความเสียใจในงานศพเพื่อส่งความเสียใจของเราให้กับญาติมิตรของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเช่นเวลาที่เราไปงานศพใครเราจะพูดได้ว่า I'm sorry for your loss I'm sorry for your loss หมายถึงฉันรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียของคุณก็พูดแบบนี้ได้นะคะแต่จะรู้สึกฟังดูห้วนๆไปนิดนึงอาจจะลองเปลี่ยนมาใช้ My heartfelt condolences to you and your family ก็คือจะให้ความหมายว่า I'm deeply sorry to hear about the passing of your loved one ฉันเสียใจกับคุณและครอบครัวของคุณด้วยนะคะก็เมื่อใช้ condolences ประโยคก็จะฟังดูอบอุ่นแล้วก็เป็นทางการขึ้นในการแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนะคะหรืออาจจะใช้ว่า you have my condolences you have my condolences ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งขอแสดงความเสียใจด้วยหรืออาจจะใช้ว่า we share your grief in this time of bereavement with deepest sympathy and condolence พวกเราขอร่วมรับรู้และแบ่งปันความเศร้าโศกจากการสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักของคุณในเวลานี้ด้วยความเห็นใจและความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะอีกหนึ่งคำศัพท์ที่หมายถึงความเสียใจอีกเช่นกันในคำว่า sorrow เป็นอีกคำที่แปลว่าเสียใจแต่เป็นความเสียใจที่มากกว่าเสียใจธรรมดาไปอีกหนึ่งขั้นหรือจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือความโศกเศร้านั่นเองตัวอย่างประโยคเช่น she looked at him with sorrow she looked at him with sorrow แปลว่าเธอมองดูเขาด้วยความเศร้าซ้อยหรือด้วยความเศร้าโศกหรืออีกหนึ่งประโยคคลาสสิกที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือA day of sorrow is longer than a month of joy. A day of sorrow is longer than a month of joy. หมายความว่า1วันแห่งความโศกเศร้ายาวนานกว่า1เดือนแห่งความสุขเป็นสุภาษิตที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าเวลาที่เรารู้สึกโศกเศร้านั้นเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเวลามันเดินผ่านไปอย่างช้ามากๆตรงข้ามกับในตอนที่เรากำลังมีความสุขเพราะเหมือนกับว่าเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนั่นเองค่ะ Sorrow ใช้เป็นคำนามนะคะอีกหนึ่งคำที่มีความหมายเกี่ยวกับเศร้าโศกเสียใจในภาษาอังกฤษก็คือสำนวน to get the blue หรือว่า to have the blue หรือว่าอาจจะใช้ว่า feel blue ก็ได้เช่นกันนะคะหมายถึงเศร้าและหดหู่มาก blue เป็นอีกหนึ่งคำที่มีความหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจแต่ว่าคุณผู้ฟังจะสงสัยนะคะว่าทำไมถึงเอาคำว่า blue ซึ่งหมายถึงสีน้ำเงินมาใช้แทนความหมายของความเศร้าโศกเสียใจหดหู่นี้นะคะทั้งที่สี blue เป็นสีของท้องฟ้าก็จะน่าจะหมายถึงความเริงร่าสดใสทำไมถึงหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจไปได้จริงๆแล้วคำว่า blue มีรากศัพท์มาจากคำในภาษาอังกฤษโบราณนะคะที่หมายถึงสีน้ำเงินเข้มซึ่งเป็นสีของท้องทะเลหรือมหาสมุทรแต่มีอยู่ในช่วงหนึ่งที่ชาวตะวันตกนิยมตกแต่งโบสถ์ด้วยผ้าหรือดอกไม้สีน้ำเงินเพื่อรำลึกถึงการจากไปของพระเยซูตั้งแต่นั้นมานะคะคำว่า blue จึงเป็นตัวแทนของความโศกเศร้าเสียใจมาโดยตลอดค่ะและยังมีอีกหนึ่งที่มานะคะก็คือในสมัยก่อนคนมักจะเดินทางด้วยเรือและถ้าหากในขณะที่เดินเรือนั้นมีคนในเรือเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นกัปตันนายทหารเรือหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้โดยสารอยู่ในเรือนั้นก็จะมีการชักธงสีฟ้าขึ้นและทาหน้าด้านนอกของเรือด้วยสีน้ำเงินเพื่อเป็นการไว้อาลัยและแจ้งให้ผู้ที่อยู่บนบกทราบก่อนที่เรือจะเทียบฝั่งตั้งแต่นั้นมานะคะสี blue ก็เลยกลายเป็นตัวแทนของความโศกเศร้านั่นเองค่ะตัวอย่างประโยคก็เช่น John had the blues after his dog died John had the blues after his dog died John รู้สึกเศร้าและหดหู่มากหลังจากที่สุนัขของเขาตายจากไปหรืออาจจะใช้ว่า Today I'm feeling blue Today I'm feeling blue ประโยคนี้จะใช้ได้ในประจำชีวิตประจำวันของเรานะคะก็คือแปลง่ายๆว่าวันนี้ฉันรู้สึกเศร้าๆนั่นเองค่ะประโยคนี้ก็ถ้าพูดว่า I'm feeling blue ก็จะฟังดูเก๋กว่ากันที่พูดว่า I'm sad นะคะอีกประโยคนึง Whenever I feel blue I like to watch comedy shows เมื่อไรก็ตามที่ฉันรู้สึกเศร้าใจ Whenever I feel blue ฉันก็จะชอบดูรายการตลก I like to watch comedy shows
และอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะที่หมายถึงรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเจ็บปวดเช่นกันคือคำว่า hurt hurt เป็นคำกริยาแปลว่าเจ็บปวดเจ็บใจหรือผิดหวังเสียใจแต่ถ้าเกิดเป็นคำนามก็จะหมายถึงการทำร้ายหรือการทำให้เจ็บนั่นเองค่ะก็ hurt ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่เรามักจะได้ยินใช้กันอยู่บ่อยๆตัวอย่างก็เช่น no matter many times I'm hurt I still choose you ไม่ว่าฉันจะเสียใจสักกี่ครั้งฉันก็ยังเลือกคุณอยู่ดีนะคะและอีกหนึ่งประโยค I don't want to hurt youI don't want to hurt you แปลว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจเลยนะหรือจะแปลว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอก็ได้เช่นกันนะคะคือไม่ได้จะตั้งใจทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เศร้าโศกเสียใจเลย I don't want to hurt you ค่ะก็จะเห็นว่าคำว่าเสียใจในภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้มีแค่คำว่า sad เพียงอย่างเดียวนะคะเพราะในภาษาอังกฤษก็เหมือนภาษาไทยเรานั่นเองค่ะมีความรู้สึกเสียใจมากเสียใจน้อยเสียใจสุดเสียใจอย่างเป็นทางการแล้วก็เสียใจอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้คำไหนให้เหมาะสมกับรูปประโยคและกาลเทศะนั่นเองค่ะค่ะความเศร้าโศกเสียใจก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่จะต้องมีทั้งเรื่องสุขและเรื่องเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องรู้สึกเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำไปแล้วในอดีตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็เราก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตหรือทำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตให้กลับมาเหมือนเดิมได้ดังนั้นเมื่อเราแก้ไขอดีตไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ก็คือทำปัจจุบันให้ดีปล่อยอดีตให้ผ่านพ้นไปอยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดในภาษาอังกฤษก็มีการเปรียบเทียบสิ่งผิดพลาดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นสำนวนเช่นกันนะคะเปรียบสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้วนั้นน่ะเหมือนกับนมที่หกไปแล้วยังไงก็ไม่สามารถทำให้กลับมาอยู่ในขวดได้อีกเหมือนเดิมในสำนวนภาษาอังกฤษก็จะใช้ว่า don't cry over spilled milk don't cry over spilled milk หรือ be no use crying over spilled milk แปลตรงตัวก็คือไม่มีประโยชน์ที่จะร้องไห้เสียดายนมที่หกไปแล้วซึ่งเมื่อใช้เป็นสำนวนก็จะมีความหมายว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือทำไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมัวเศร้าเสียใจกับสิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้วนั่นเองค่ะสำนวนนี้โดยสรุปก็คือสอนให้คนเน้นในความสำคัญของปัจจุบันไม่ให้คนเราจมปลักอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้วและแก้ไขไม่ได้นั่นเองค่ะก็หวังว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่หมายถึงความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจที่นำเสนอในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและในวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วพบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้ใหม่ในทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8:00 นถึง 8:30 นทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรและทาง YouTube ในช่อง NU Radio ในช่องทางหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ